สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ชาแนลปุ๊กกี้สาวไทยสะใภ้ชนบทเยอรมันนะคะสำหรับวันนี้นะเราจะมาพูดถึงเรื่องของการถ่ายภาพในประเทศเยอรมันเนี่ยมันมีกฎหมายที่เคร่งครัดมากๆเลยพอดีเราเห็นข่าวที่ข่าวดราม่าของยูทูบเบอร์ไทยคนดังนะที่เขาไปถ่ายภาพบนรถไฟแล้วไปติดชาวต่างชาติที่เขานั่งอยู่พร้อมกับลูกของเขาแล้วเป็นเรื่องเพราะว่าเขาไม่อนุญาตให้ถ่ายภาพเขาแต่ยูทูบเบอร์ไทยก็บอกว่ามันเป็นที่สาธารณะอันนี้เราบอกได้เลยนะว่ามันเป็นความผิดที่ร้ายแรงและมันเป็นเรื่องสำคัญของชาวต่างชาติมากเรื่องการถ่ายรูปอย่างที่บอกทำไมเราบางทีเราก็ลงรูปได้บางทีเราก็ลงไม่ได้นั่นหมายความว่าถ้าเกิดเราได้รับอนุญาตเราก็จะสามารถลงได้แต่ถ้าเกิดเราไม่ได้รับอนุญาตมันคือความผิดวันนี้เราก็จะมาพูดถึงกฎหมายการถ่ายภาพในประเทศเยอรมันนะว่ามันมีความเข้มงวดอย่างไรนะโดยยึดหลักที่เรียกว่าสิทธิในภาพลักษณ์ของตนเองซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของกฎหมายคุ้มครองข้อมูลบุคคลของสหภาพยุโรปและกฎหมายลิขสิทธิ์ของเยอรมันหลักการสำคัญของกฎหมายการถ่ายภาพเนาะคือมันต้องได้รับความยินยอมเราถึงจะสามารถถ่ายได้และก็โดยเฉพาะการเผยแพร่ภาพด้วยเป็นภาพบุคคลหรือเห็นรูปเขาชัดเจนเนี่ยเราก็เลยจะต้องระวังแต่บางทีเราก็ไม่ได้คิดเยอะแต่ว่ามันซีเรียสมากซึ่งการถ่ายภาพในที่สาธารณะที่ไปติดบุคคลอื่นที่ปรากฏอยู่ในภาพของเราเนี่ยแต่ถ้าเราไม่ได้ตั้งใจจริงๆอันนั้นก็ถือว่าไม่เท่าไหร่แต่ถ้าเกิดเขาไม่พอใจเนี่ยอย่างชาวต่างชาติที่อยู่บนรถไฟนั่นหมายความว่าจุดประสงค์ของเขาคือเขาไม่อนุญาตแล้วถามว่าผิดไหมผิดเขาสามารถเอาผิดเราได้ถึงแม้ว่ามันจะเป็นสาธารณะอย่างที่บอกแล้วก็การถ่ายภาพในพื้นที่ส่วนตัวอย่างเช่นบ้านหรือสวนของผู้อื่นอย่างเงี้ยในประเทศเยอรมันนะเหมือนเรามาเที่ยวมาเยี่ยมสามีอย่างเงี้ยแล้วเราเห็นดอกไม้ไปบานอยู่ในบ้านของเขาสวยๆวิวสวยๆแล้วเราไปยืนถ่ายเงี้ยอันนั้นคือผิดนะคะซึ่งเขาไม่ได้รับอนุญาตเป็นการบุกรุกและก็ผิดกฎหมายในประเทศเยอรมันด้วยวันนี้เราก็เลยอยากจะมาพูดเรื่องนี้เป็นการถ่ายภาพสำหรับการลงโทษหากเราฝ่าฝืนกฎหมายของเขาเนี่ยก็คือมีการลงโทษทางแพ่งมีค่าปรับแล้วก็อาจจะขึ้นโรงขึ้นศาลแล้วก็มีการลงโทษทางอาญาด้วยสำหรับใครที่ไม่รู้ซึ่งมันเป็นการเรียกว่าอะไรนะละเมิดสิทธิของคนอื่นซึ่งมันจะมีการโทษจำคุกด้วยนะคะแล้วก็มีการปรับด้วยอย่างเช่นคนที่บ้าไปชอบถ่ายภาพผู้หญิงในห้องน้ำหรืออะไรก็แล้วแต่อันเนี้ยถ่ายภาพใต้กระโปรงอย่างเงี้ยอันนั้นถือว่าเป็นความผิดทางอาญานะคะซึ่งมันร้ายแรงมากแต่ถ้าอะไรที่มันทำแล้วมันชัดเจนระบุว่าผิดกฎหมายแน่นอนเนี่ยการแอบถ่ายและเผยแพร่ภาพบุคคลเนี่ยในที่ส่วนตัวการถ่ายรูปในอพาร์ตเมนต์เขาอย่างเงี้ยแอบถ่ายอย่างเงี้ยโดยที่พวกเขาไม่รู้ตัวแล้วเราไปเผยแพร่ทำให้เขาเสียหายเนี่ยหรือว่าถ่ายในที่สาธารณะก็แล้วแต่มันไม่สามารถทำได้โดยเฉพาะประเทศเยอรมันมันเป็นอะไรที่เราเนี่ยจะบอกว่าเครียดไหมมันก็เครียดแต่ถือว่าเขาคุ้มครองสิทธิ์ของแต่ละคนไม่ว่าจะเป็นบ้านเป็นสัตว์เป็นแมวเป็นอะไรของเขาก็แล้วแต่เวลาเราจะถ่ายเนี่ยเราก็ต้องขออนุญาตเขาก่อนวันนี้เราก็เลยมาพูดทำไมบางครั้งเราถึงซีเรียสกับแบบว่าทำไมเรื่องมากจังเลยทำไมแค่นี้ถ่ายไม่ได้คือกฎระเบียบของเขาเนี่ยเขาก็
เรียกว่าเวลาเรามาบ้านเมืองเขามาเที่ยวเราต้องให้เกียรติเราต้องเคารพกฎหมายของเขาหรือแม้ว่าเขาจะไปเที่ยวประเทศไทยก็แล้วแต่แล้วเราไปถ่ายรูปลูกเขาไปถ่ายรูปตัวเขาติดรูปเขาแล้วเขาโวยวายแบบบ่งบอกว่าเขาไม่อนุญาตอันนี้คือเรารู้แล้วว่าเขาไม่อนุญาตเราก็แค่ขอโทษที่ไม่ได้ตั้งใจหรือไม่ก็ลบภาพเขาออกแต่อย่าไปเถียงเขาว่ามันเป็นที่สาธารณะคุณมานั่งทำไมตรงนี้ผมไม่อยากจะถ่ายคุณคือมันติดภาพเขาไปแล้วอ่ะอันนี้เราถึงได้บอกว่ามันสำคัญกับความรู้สึกของชาวต่างชาติในการที่เขาได้เรียนรู้ซึมซาบกฎหมายแบบนี้มาเราก็ต้องเคารพและก็ให้เกียรติเขานะคะสำหรับคลิปนี้ไม่ยาวแล้วไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ